วัสดีครับพี่น้องทุกท่านสวัสดีตอนเช้าครับวันนี้ก็ขอบคุณพระให้เสียดีก็ครับวันนี้ก็มาเทศกินโป่งไม้พยุงนะครับเนาะโป่งธรรมดานะครับเนาะทรงโบราณนะครับเนาะอันนี้เป็นหัวตัดแต่ว่าสิใส่กระดกนะครับเนาะแต่ยังไม่ได้ใส่กระดกนะครับเป็น3 สาย15 เป็ดเล็กกันก้อนนะครับเนาะมาฟังเสียงกันเบิ่งนะครับเนาะนี่ครับไล่ยางงามเลยครับฟังเสียงโป่งนะครับเนาะเสียงโป่งไม้พยุงนะครับเนาะไม้พยุงครับทดสอบเสียงนะครับเนาะเสียงกังวานใสครับนี่เป็นคัดนะครับคัดธรรมดานะครับปัดเงาธรรมดาครับไฟลงแรงนะครับในตอนนี้ครับเสียงจากไม้ธรรมชาติของไม้นะครับเนาะฟังมึงจากไล่นะพี่น้องทดสอบเสียงครับเนาะ
สวยๆงามๆนะครับเนาะขอบคุณครับ